สบายดีทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับการสอนตัดต่อโดยโปรแกรม Adobe Premiere Pro มื่อนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับการใส่แคปชั่นและซับไตเติลให้กับวิดีโอและสำหรับซับไตเติลและแคปชั่นก็มีความแตกต่างกันเราจะมาทำความเข้าใจกับมันเลยเริ่มที่ซับไตเติลก็หมายถึงคำอธิบายหรือคำแปลให้กับวิดีโอซึ่งอาจจะแปลจากภาษาหนึ่งไปใส่ภาษาหนึ่งเพื่อให้ผู้เบิ่งเข้าใจส่วนแคปชั่นจะหมายถึงการบรรยายตามเสียงที่เว้าในคลิปวิดีโอนั้นบ่มีการแปลในแคปชั่นก็จะบ่มีเพียงแต่เสียงเว้าแต่จะบรรยายทั้งเสียงดนตรีหรือว่าเสียงต่างๆที่มีในคลิปเพื่อให้ผู้เบิ่งผู้ชมสามารถเข้าใจได้โดยที่บ่ต้องฟังเสียงสำหรับแคปชั่นก็จะประกอบมี2แบบคือ close caption แล้วก็ open caption สำหรับ close caption ก็คือที่เราเห็นในคลิปวิดีโอของ YouTube หลายคลิปคือเราจะสามารถสั่งปิดหรือสั่งเปิดได้ส่วน open caption เนี่ยเราสามารถสั่งปิดเปิดได้เนื่องจากเป็นแคปชั่นที่ฝังอยู่ในคลิปวิดีโอนั่นเลยนั่นก็เป็นความเข้าใจคร่าวๆเกี่ยวกับแคปชั่นแล้วก็ซับไตเติลสำหรับวันนี้เราจะสอนใส่แคปชั่นเพื่ออัปโหลดขึ้น YouTube มาเริ่มกันเลยเนาะเราก็มีคลิปหนึ่งขึ้นมาคลิปนี้ก็บ่มีเสียงเป็นตัวอย่างให้แต่ก็สามารถใช้ได้เริ่มต้นก็ไปที่โปรเจกต์ของเราเนาะแล้วก็เลือกที่นิวเทียมบนนี้เลือกที่แคปชั่นจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาก็คลิกที่บนนี้ในที่นี้มันจะประกอบมี5ตัวเลือกให้เลือกสำหรับ CA 608และ708ก็หมายถึง closed caption ที่ใส่อยู่ในเขตอเมริกาเหนือก็คือ USA แล้วก็แคนาดาเนาะสำหรับเทเลเทคตัวนี้เนาะก็หมายถึงใส่อยู่ในเขตยุโรปเป็นหลักเนาะก็เป็นเขตที่ใส่ระบบพาวส่วน CA 608และ CA 708ก็ support NTSC ส่วน Open Subtitling แล้วก็ Open Caption ที่วันนี้เนาะก็คือที่เราได้บอกไปในเบื้องต้นก็คือเป็นคำบรรยายหรือคำแปลที่เราบ่สามารถสั่งปิดได้ฉะนั้นในที่นี้เนาะครับเจ้าแนะนำให้เลือกเป็น CA 708เพื่อสะดวกในการใช้และสำหรับวันนี้เนาะก็เลือกเป็นสหาร FPS ก็เลือกให้คุ้มกับ FPS ที่เขาใส่ในซีเควนซ์หลังจากนั้นก็ลากมาใส่ในซีเควนซ์ของเขาเนาะแล้วก็เลื่อนให้คุ้มกับวิดีโอก็จะได้มาประมาณนี้อยู่วันนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีแคปชั่นขึ้นมาแล้วเนาะก็เป็นเบื้องต้นแล้วเราจะสามารถไปแก้ไขตัวหนังสือในภายหลังสำหรับการแก้ไขแคปชั่นก็ง่ายๆเพียงแต่เรากดใส่ที่บนท้ายบนนี้เนาะเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขตัวหนังสือตามเสียงได้ในที่นี้ก็จะลองพิมพ์เป็นตัวอย่างให้เบิ่งก็จะพิมพ์ลงไปประมาณนี้แล้วเราสามารถเพิ่มแคปชั่นต่อไปได้เพียงแต่กดที่เครื่องไม้บวกบนนี้เราก็จะได้เป็นแคปชั่นต่อไปหรือวิธีการเพิ่มแคปชั่นอีกวิธีหนึ่งก็เพียงแต่กดคลิกขวาที่เมาส์แล้วก็เลือกที่แอดแคปชั่นบนนี้เราก็จะได้เป็นแคปชั่นอีกอันหนึ่งแล้วยังสามารถเลือกเลื่อนไปตามจุดต่างๆได้จากนั้นเราก็สามารถพิมพ์ตัวหนังสือลงไปตามใจมักเป็นนั้นสำเร็จสำหรับการใส่แคปชั่นก็จะมีประมาณนี้ส่วนอยู่แถบเมนูเบื้องทึ่งวันนี้ก็จะแนนแถบเครื่องมือที่จะใส่เอฟเฟกต์หรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆให้กับแคปชั่นของเราได้ตื่มตัวอย่างอยู่วันนี้เราก็จะเป็น
การใส่เอฟเฟกต์ในเวลาแคปชั่นนั้นเด้งขึ้นมาและสำหรับวันนี้ก็จะมีการใส่สัญลักษณ์ให้กับแคปชั่นก็มีใส่ขีดกองกับใส่ตัวเอียงสำหรับวันนี้เนาะทำไมถึงการใส่สีให้กับแบ็กกราวด์ของแคปชั่นวิธีการก็เพียงแต่กดที่รูปแบ็กกราวด์แล้วก็กดที่รูปสีเพื่อเลือกสีตามใจมักนะตัวอย่างสีขาวหรือสีแดงหรือจะเป็นสีฟ้าหรือจะเป็น transparent ตัวต่อมาก็หมายถึงการใส่สีให้กับเทคเนาะบนรูปตัวทีบนนี้วิธีการก็เพียงแต่กดที่รูปตัวทีแล้วก็เลือกที่สีสำหรับอยู่เบื้องขวาสุดวันนี้จะหมายถึงการวางตำแหน่งของแคปชั่นก็อาจจะเลือกไปที่บนกลางเป็นกดที่รูปกลางเนาะก็กดไปตามจุดต่างๆที่เราต้องการให้แคปชั่นแสดงก็จะประมาณนี้สำหรับการใส่เอฟเฟกต์ต่างๆให้แก่แคปชั่นสำหรับพรีเมียร์โปรของบางคนเราอาจจะยังดันโซ่แคปชั่นอยู่ในหน้าจอแบบนี้ก็วิธีการแก้ไขแบบง่ายเพียงแต่เข้าไปที่ YouTube Setting วันนี้เนาะแล้วเลือกไปที่ Close Caption Display แล้วก็เลือกที่ Enable หลังจากที่ใส่แคปชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ Export วิดีโอพร้อมกับแคปชั่นสำหรับการ Export คลิปก็เฮ็ดคือกับการ Export ทั่วไปเข้าไปที่ Export ก็ Media แล้วในหน้าต่าง Export วันนี้เนาะก็เพียงแต่เลือกไปที่ Caption อยู่บน Export Caption วันนี้เนาะให้เลือกไปที่ Create Sidecar File แล้วเลือกไปที่ Sublit Subtitle Format หรือ .srt ถ้าเลือกเป็นที่ Burn Caption into Video วันนี้ก็หมายถึงการใส่ Caption ลงในวิดีโอเลยซึ่งแคปชั่นจะร่วมกับวิดีโอและเราบ่สามารถจะปิดหรือเปิดแคปชั่นได้ฉะนั้นเราให้เลือกไปตามนี้หลังจากนั้นเราก็สามารถทำการ Export คลิปได้ตามปกติก็เป็นอันสำเร็จสำหรับการใส่แคปชั่นด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro และสำหรับบางท่านเราอาจจะบ่สะดวกในการนำใส่โปรแกรม Adobe Premiere Pro เราก็มีวิธีหนึ่งให้เลือกใส่นั่นก็คือเข้าไปที่ YouTube Creator Studio แล้วทำการแก้ไขวิดีโอมันก็จะมีแคปชั่นให้ใส่คือการวิธีการใส่แคปชั่นก็คล้ายๆกับ Premiere Pro การสอนตัดต่อด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro ในมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกด Subscribe ในช่องของพวกเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไป